สวัสดีครับอยู่กับผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามครับก็เดี๋ยววันนี้เรามาชมเจ้าลูบคอปนะครับสุดหล่อหลังจากที่ใส่หมวกเสร็จแล้วเมื่อคืนนี้นะครับนี่ครับแต่ยังเหลือขัดอยู่นะครับรอขัดแล้วก็ใส่ผ้าใบแบบตัวนี้เลดตัวนี้แล้วบันไดเป็นบันไดเก่านอกนะครับนี่เราดูรวมๆรอไหมครับข้างหน้าก็จะประมาณนี้นะครับก็จะประมาณนี้ครับ หมวกยังไม่ได้ขัดนะครับแล้วรอขัดเดี๋ยวมันจะมีไฟด้วยนะครับใส่ไฟไปเป็นไฟเขียดสีนะครับไฟเขียดสีข้างก็จะประมาณนี้ นะครับทำโดยช่างอันครับพร้อมทีมงานผ้าใบก็จะโผล่ประมาณนี้ครับเพราะว่าไม่ชอบโผล่มากนะครับวันนี้จะติดตัวนี้นะครับติดตัวนี้เลดตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับซุ้มล้อนะครับซื้อมาแล้วนะครับนี่ครับของงานของล้วนเฮงเลยนะครับว้ายเงาตาแตกนี่เป็นเหล็กที่หนีบไว้ขอบเหล็กขอบทีนี้ก็จะให้ฉานใส่ตัวนี้ให้นะครับแล้วก็ซื้อโทรฮะเอาไว้ใส่รถฮิโนเมก้าของเจียคิวนะครับก็ซื้อไว้กับเสียอันก็ราคาถูกๆครับสนใจก็ติดต่อได้นะครับแล้วก็เราก็จะแต่งค่อยๆแต่งไปเนาะค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะประมาณนี้ก็จะเหลือไฟหลังคาอีกที่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับแล้วก็ฟิล์มยังไม่ได้ติดโอ้แดดร้อนจังเลยนะครับเหลือไฟหลังคาแล้วก็ฟิล์มแล้วก็ผ้าใบข้างหน้าเนาะที่พี่น้องอยากให้ติดก็เดี๋ยวติดตามกันไปเรื่อยๆครับก็น่าจะติดแน่นอนครับผ้าใบข้างหน้าก็น่าจะใส่นะครับกระจกนี้ก็กำลังคิดอยู่นะครับกระจกว่าจะเอาอันไหนดีนะครับก็ยังไงพี่น้องก็ช่วยคอมเมนต์บอกผ่านกันเข้ามาหน่อยแล้วกันนะครับน่าจะใช้ขายกระจกตัวไหนดีนะครับแล้วเราเดินไปดูข้างหลังมองมาข้างหลังดูว่ามันสวยไหมผ้าใบนะครับช่วยติดชมหน่อยนะครับ
สวยไหมครับ มันก็ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะโอเคอะไรสวยพอดีไม่ใหญ่มากนะครับผมไม่ชอบใหญ่มากคือถ้าใหญ่กว่านี้มันถอยเกะกะนะครับมันถอยยากจริงๆอยากได้ต่ำกว่านี้อีกต่างหากนะครับแต่เสียอันเอามาให้พื้นมือเอียบเลยนะครับก็เอาแค่นี้ไปเลยแล้วกันเอาประมาณนี้ไปเลยครับก็ใส่แบบสวยงามครับใส่สวยงามนี่ครับอ๋อเหลือท่ออีกลืมเหลือท่ออีกนะครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบแบบไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาบอกกันได้นะครับร่วมออกความคิดเห็นร่วมกันครับว่าจะทำยังไงดีนะครับจะทำอะไรอีกนะครับก็ขอความคิดเห็นจากพี่น้องนะครับว่าจะทำอะไรตรงไหนเพื่อท่านใดชื่นชอบแบบไหนนะครับก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็นไอเดียผ่านเข้ามานะครับคอมเมนต์กันเข้ามานะครับเพื่อมีอะไรดีๆนะครับที่ทางผมทำได้นะครับ ก็จะทำให้นะครับ พี่น้องมันก็เป็นอีกทรงนะครับใส่หมวกเข้าไปใส่ผ้าใบเข้าไปแล้วก็รถจะเป็นกระบะมิเนียมเป็นกระบะสูงขึ้นไปกว่าปกตินะครับซึ่งมันก็แปลกหูแปลกตาไปอีกแบบเนาะพี่น้องมาไหมก็จริงๆก็ไม่ได้ชอบเท่าไหร่นะครับกระบะสูงแต่คือมันทำมาแล้วนะครับทำมาแล้วเราก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แล้วนะครับเราก็จะค่อยๆทำมันไปค่อยๆแต่งมันไปเพิ่มเติมกันไปเรื่อยๆเพื่อมันจะออกมาสวยนะครับ นะครับก็ทรงมันก็น่าจะประมาณนี้นะครับทรงรถนะครับก็หวังว่าพี่น้องทุกท่านจะชอบนะครับจะชอบก็ขอให้ชอบนะครับก็ขอให้ชอบด้วยกันแหละบังคับเลยนะครับ นะครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆรถอีกสักรอบหนึ่งนะครับก็ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับเจ้ารถบังคับคันนี้นะครับซึ่งเป็นรถของกับผมเองนะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดอยากเห็นคลิปก่อนใครก็กดกระดิ่งนะครับกดกระดิ่งติดตามไว้เพื่อที่คลิปของผมจะได้ขึ้นโชว์หน้าจอของท่านก่อนนะครับนะครับมันก็ดูหล่อดีนะรอไปอีกแบบนะครับก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอฝากพี่น้องด้วยนะครับที่ชื่นชอบในผลงานก็ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ